ของเล่นที่ใช้เปิดเป็นของเล่นอะไรคะเนี่ยสัตว์เลี้ยงใช่ไหมสัตว์เลี้ยงปริศนานะคะอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือน้ำนะคะสบู่เหลวแล้วก็ไดร์เป่าผมนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะคะเดี๋ยวนะคะเราต้องเปิดกล่องกันก่อนนะคะ กรรไกรลูกกรรไกรนู่น นี่นะคะกรรไกรนี่นะจะเริ่มมาเปิดกันเลยค่ะ นี่ตัดกาวตรงนี้ก่อนลูกตัดได้ไหมแม่ช่วยตัดสิแล้วก็เปิดได้แล้วนะคะเล่นมากเลย โอ้โห เปิดได้แล้ว มันสีอะไรมั่งเนี่ย สี มันสีฟ้าสีชมพูสีอะไรรวมกันเลยเหรอ นี่ค่ะ มีหวีมาด้วยเขาได้อะไรเขาให้อะไรมามั่งในกล่อง ก็จะมีหวีหัวใจนะคะ แล้วก็จะมี ตุ๊กตาปริ ตุ๊ก ศ ตา นา ปริศนานะคะ พ่ออยากรู้ว่าจะเป็นตัวอะไรเนาะ ใช่ค่ะ ไปดูกันเล ไป ย ดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ไปเติมน้ำกับสบู่เหลวแล้วก็ไดร์เป่าผมมาแล้วนะคะ แล้วเราก็มาทำกันเลยค่ะ มันเริ่มทำกันเลย แม่ช่วยลูกทำสิ ช่วยหนู ทำยังไง จุ่มน้ำแล้ว ก่อนอื่นทำยังไง ก่อนอื่นจุ่มน้ำ น้ำก่อน กูเปียกมากเลยอ่ะ น้ำก่อนต้องอาบน้ พ่ออยากรู้จะเป็นตัวอะไร ใช่ค่ะหนูก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ำใส่น้ำให้หน่อย คือมันแบบใหญ่มาก ขึ้นมา ต้องใส่สบู่ไหม อ่านไหมใส่อีกไหม เอาแบบเยอะๆเลย ร้อนจุ่มน้ำให้เดี๋ยวเราก็ขึ้น แล้วก็มาขยี้ แล้วหวีนี่เขาใช้ตอนไหนตอนเป่าผมเหรอ ใช่ค่ะ อ๋อ หนูเคยดูแล้วนะคะ เขาเอามาเป็นตัว ตอนนี้กลิ่นหอมมาก ใช่ค่ะหนูคิดว่าน่าจะเป็นแมวนะ แต่เพราะว่าเป็นอะไรคะ เพราะว่าเป็นหมา ถ้ามันหน้าเหมือนแมวมากเลย อ่ามาดูซิจะได้ตัวอะไร แม่ว่าเป็นตัวอะไร แมว ดูหูมันมีเพชรด้วยค่ะอุ๊ยตอนนี้นี่เสร็จยังอ่ะ ตอนนี้ถือเป็นตัวยัง ไปล้างน้ำกันแล้วไปเป่า ต้องไปล้างน้ำเปล่าเหรอ ใช่ค่ะ โอเค นี่ค่ะแล้วก็มาเป่าผมได้เลยนะคะแล้วเช็ดตัวกันนะคะ แห้งยาง โอเค มาเป่ากันเลย กลิ่นลูก ขยี้เลยลูกหวีผมนะ นี่ค่ะ แล้วก็เป่าไดร์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาหวีผมกันเลยค่ะ นี่ค่ะผมนุ่มมากเลย ขนนุ่มไหม นุ่มมาก พอเป่าแห้งปุ๊บขนฟูเลยนะ นี่สรุปน้องกิฟได้ตัวอะไรกันเนี่ย แมวค่ะ ชื่อน้องเหรอคะเนี่ย ยังคิดไม่ออก โอเคค่ะแล้วค่อยไปคิดชื่อกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะ ไปเจอกันคลิปหน้านะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วเรากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครต์ด้วยนะคะ